สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำเค้กแอปเปิลครัมเบิลค่ะสูตรเค้กแอปเปิลง่ายๆใครมีแอปเปิลเหลือจากไหว้ตรุษจีนก็เอามาทำเค้กแอปเปิลครัมเบิลสูตรนี้กันนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนอื่นเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่165ถึง170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเรามาเตรียมแอปเปิลค่ะจะใช้เป็นแอปเปิลแดง1ผลหั่นเป็นชิ้นตัดไส้ออกแล้วก็ปอกเปลือกให้หมดค่ะแต่ละชิ้นไม่ต้องหนามากนะคะหั่นแอปเปิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเคี่ยวกับน้ำตาลค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในภาชนะตามด้วยน้ำเลมอนหรือน้ำเปล่าค่ะถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็สามารถใส่เป็นน้ำเปล่าแทนได้ค่ะจากนั้นเปิดไฟอ่อนค่ะเคี่ยวจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดีจากนั้นใส่แอปเปิลลงไปค่ะตามด้วยผงซินนามอนหรือผงอบเชยแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นเคี่ยวต่อด้วยไฟปานกลางจนกระทั่งน้ำเดือดและแห้งค่ะจากนั้นก็พักแอปเปิลไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาทำส่วนของครัมเบิลค่ะใส่แป้งเค้กลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยเค็มนะคะถ้าใครใช้เนยจืดก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ยีเนยและแป้งให้เข้ากันจนได้เป็นลักษณะแป้งร่วนค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาทำส่วนของตัวเค้กค่ะใช้เป็นเนยจืดค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือแล้วก็เปิดสปีดความเร็วปานกลางตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงค่ะเนยที่ใช้จะเป็นเนยที่มีความเย็นแล้วก็มีความอ่อนตัวเล็กน้อยนะคะเพื่อจะได้ตีง่ายค่ะพอตีเข้ากันดีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะจากนั้นค่ะใส่ไข่ไก่1ฟองแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นใส่ไข่ไก่อีก1ฟองลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะจากนั้นก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วปาดส่วนผสมต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะผสมแป้งเค้กและผงฟูให้เข้ากันจากนั้นนำไปร่อนใส่ส่วนผสมแจ็คใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะก่อนจะเปิดสปีดความเร็วให้เราคนให้เข้ากันก่อนเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะต่อไปเราก็จะใส่เป็นนมสดค่ะใช้เป็นนมสดจืดหรือรสธรรมชาตินะคะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราปาดส่วนผสมจากนั้นก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นไปเตรียมพิมพ์ที่จะใช้อบค่ะใช้เป็นพิมพ์เทฟลอนนะคะขนาด1ปอนด์ทาเนยที่ด้านล่างค่ะวางกระดาษรองอบลงไปแล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ทั้งหมดค่ะจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์ค่ะจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์ค่ะ
ใช้ไม้สะอาดๆคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นนำแอปเปิลที่เราทำไว้วางลงไปบนส่วนผสมค่ะตามด้วยครัมเบิลที่เราทำไว้ก่อนหน้านะคะโรยครัมเบิลลงไปบนแอปเปิลให้ทั่วค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้เป็นไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอบประมาณ 45-50 นาทีขึ้นอยู่กับเตาที่ใช้ด้วยนะคะหากครบเวลาแล้วหน้าของใครยังมีสีอ่อนอยู่ก็เปลี่ยนเป็นไฟบนอบจนกระทั่งได้หน้าสีเหลืองสวยค่ะวิธีเช็คสุกก็คือใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กแอปเปิลครัมเบิลของเราสูตรนี้เนื้อนุ่มฉ่ำแอปเปิลจะมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยครัมเบิลด้านบนจะกรุบกรอบอร่อยมากๆค่ะทานคู่กับชากาแฟก็เข้ากันดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ